รุ่น M4 ครับถอดปลั๊กกระสุนถอดปลั๊กลดแสงถอดสลักไม่ใช่มีเหรียญแจ้งจ้าแน่อุปกรณ์พิเศษถอดลำกล้องห้องลูกเรื่องจุดลำกล้องห้องลูกเรื่องโยกจุดดันไกชุดนั่งไกลหมดครับถอดชุดลั่นไกตั้งตรงนี้ครับดึงครับหกเหลี่ยมครับ